24 ชั่วโมงทำไมรู้สึกยังไงมันก็ไม่พอรู้สึกยุ่งจนไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยเราเขียนเยอะไปหรือเปล่าทำไม time management ของเรามันแย่จังเลยใน7วันนี้ที่เราแพลนกันไป1สัปดาห์เนี่ยมีสิ่งที่เราอยากทำอยู่ในนั้นด้วยหรือยังการบริหารเวลาที่ดีก็คือเราจะต้องมีเวลาให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่อยากทำด้วยนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่งพอดแคสต์ฟังสบายนะคะท็อปิกที่จะมาคุยกันสบายๆวันนี้นะคะก็คือท็อปิก time management หรือก็คือการบริหารเวลานั่นเองทักษะการบริหารเนี่ยก็เป็นอีกทักษะใหญ่อันนึงที่จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบเป้าหมายทางการเรียนอยากจะเรียนให้ดีขึ้นหรือว่าแบบอยากจะหาเวลาออกกำลังกายให้ปั้นหุ่นให้สวยขึ้นหรือแม้แต่แบบจะบริหารเวลายังไงให้เราไปทำธุรกิจหรือทำสิ่งที่เราชอบได้สมบูรณ์มากขึ้นเหมือนสารตั้งต้นมันก็มาจากสกิลการบริหารเวลาเหมือนกันซึ่งใครๆก็อยากจะบริหารเวลาให้เก่งให้เป็นนะคะหนึ่งในนั้นคือเราเหมือนกันเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็ทำคอนเทนต์เป็นฟรีแลนเซอร์ full time 24 ชั่วโมงเป็นของเราเองด้วยเราก็เลยอยากรู้ว่าแบบจะทำยังไงให้เราสามารถจัดสรรเวลาให้ได้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ทำได้เยอะที่สุดนะคะแต่คลิปนี้เนี่ยอยากมาชวนคุยกันสบายๆไม่ใช่ในเชิงที่แบบแชร์เทคนิคเกี่ยวกับจะทำยังไงให้เราสามารถทำได้เยอะขึ้นเพราะตอนนี้เราทำกันเยอะอยู่แล้วค่ะ1วัน108อย่างงานก็ต้องเก่งภาษาก็ต้องได้นู่นนี่นั่นเป้าหมายก็ต้องทำออกกำลังกายก็ต้องออกทำกับข้าวก็ต้องเป็นงานบ้านก็ต้องเป๊ะห้องก็ห้ามรกเรามีอะไรหลายๆอย่างต้องทำเยอะมากอยู่แล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนเราไหมที่ว่าเรารู้สึกทำอะไรเยอะมากแต่ว่าทำไมเรารู้สึกไม่มีเวลาเลยเรารู้สึกเวลามันไม่พอเลย24 ชั่วโมงมันทำไมรู้สึกยังไงมันก็ไม่พออยู่ดีก็รู้สึกว่านี่คือ time management เก่งใช่ไหมหลังจากนั้นนะก็ได้ไปอ่านหนังสือเล่มนึงนะคะแล้วมันก็มีประโยคนึงที่ตอนนี้นัดอ่านแล้วยังจำฝังใจอยู่เลยว่าการที่เรายุ่งตลอดเวลาเราอาจจะนึกว่านี่คือโลกของความสำเร็จแต่จริงๆแล้วนี่คือสัญลักษณ์ของคนที่บริหารเวลาไม่เป็นนี่แหละค่ะ point ของคลิปนี้ก็คืออยากจะชวนทุกคนมาลองตบตี time management ของตัวเองให้เข้าที่เข้าทางกันว่าเราใจร้ายกับตัวเองเกินไปหรือเปล่าแล้วพอจะมีอะไรบ้างที่จะทำให้ time management ของเรายั่งยืนแล้วก็ทำกันไปได้นานๆตลอดรอดฝั่งโดยที่เราไม่เป็นเพิงกันไปซะก่อนนะคะคลิปนี้เลยจะไม่ใช่แนวการบริหารเวลายังไงให้ทำได้มากขึ้นแต่เราจะบริหารเวลายังไงเพื่อให้มีเวลากับสิ่งที่สำคัญกับเรามากขึ้นจริงๆเกี่ยวกับการพูดคุยในพอดแคสต์เนี่ยเป็นความคิดที่ส่วนตัวของนัทมากๆด้วยความที่เราชอบไปฟังชอบไปอ่านแล้วเวลาเราเจอเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยที่ลองเอามาปรับใช้แล้วมันเวิร์กแล้วมันอ่อนโยนไม่ท็อกซิกกับเราเนี่ยเราก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะและแน่นอนว่าเทคนิคในคลิปก็จะไม่ใช่เทคนิคที่ถูกต้องที่สุดแต่ว่าเราต้องลองมาสังเกตตัวเองแล้วก็ปรับกันว่าอะไรที่มันจะเวิร์กกับเรามากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยลองใส่คำจำกัดความของ time management เข้าไปใหม่สำหรับเรานะการบริหารเวลาเราเคยคิดว่ามันคือการยัดอะไรก็ได้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะยัดได้แต่ตอนนี้ก็รู้สึกความคิดเปลี่ยนไปเพราะการบริหารเวลาที่เก่งคือการรู้ว่าเราควรทำอะไรก่อนทำอะไรหลังและอะไรที่ไม่จำเป็นต้องทำมันก็เลยไม่จำเป็นต้องทำ108อย่างใน1วันก็ได้เพราะฉะนั้นหลักๆในการวางแผนบริหารเวลาประจำวันของเราจริงๆมันก็มีอยู่ไม่กี่ขั้นตอนสิ่งแรกที่เราสามารถทำได้เลยก็คือฝึก priority เลือกสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเข้ามาไว้ในเวลาของเราก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่า1วันมี108อย่างเนี่ยเราไม่สามารถเอาทั้งหมดมายัดแล้วก็มาซอยได้นะคะเราจะต้องเลือกว่าวันนั้นนะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคืออะไรสำหรับเราแล้วเราก็หยิบหัวข้อนั้นมาของเราสำหรับวันนี้ก็คือต้องถ่ายคลิปพอดแคสต์อันนี้ให้ได้ข้อที่2อาจจะเป็นตัดต่อคลิป TikTok ให้เสร็จ1คลิปอะไรเงี้ยจริงๆวันหนึ่งมี priority สักประมาณ3อันหลักๆก็ได้ค่ะพอเราเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะทำได้แล้วสิ่งต่อมาที่จะแบบเข้าแก๊ปการบริหารเวลาก็คือเราจะ blocking เวลาไว้การที่เรามีอะไรต้องทำประมาณ1 2 3อย่างหรือมากกว่านั้นเนี่ยสำหรับเราเองถ้าเกิดเราไม่ได้เขียนเวลากำกับลงไปเนี่ยมันจะค่อนข้างสับสนว่าเราจะต้องทำอะไรเสร็จภายในกี่โมงอย่างเช่นคลิปพอดแคสต์อาจจะทำตั้งแต่แบบ10 โมงถึงเที่ยงแล้วก็ตัดต่อคลิปอาจจะเป็นบ่าย2 ถึง 4 โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ blocking time ไว้
มันจะทำให้เราเหมือนโดนบังคับคร่าวๆจากนาฬิกาแล้วสำหรับคนที่ทำงานเองต้องบังคับตัวเองเนี่ยการมีเวลาคอยกำกับอยู่เรื่อยๆมันก็จะทำให้เราเหมือนแบบได้เข้าออฟฟิศได้เข้าไปในโรงเรียนที่เราจะต้องแบบเข้าเซกเข้าคลาสตามเวลาอะไรแบบนั้นก็เลยติดนิสัยว่าในโทรศัพท์เราจะเปิด always on display ไว้ให้มันขึ้นเป็นนาฬิกาใหญ่ๆตลอดเวลาเราทำอะไรอยู่เราก็จะแอบมองนิดนึงว่าตอนนี้เวลาถึงไหนแล้วใกล้หมดเวลาหรือยังมันก็จะเป็นการตื่นตัวไปในตัวนะคะแล้วก็ข้อดีของการ blocking เวลาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้เวลาของเราไม่บวมตอนแรกนั้นไม่เคยเข้าใจเลยว่าเวลาบวมคืออะไรคือเขาบอกว่ายิ่งเรากำหนดเวลาที่จะทำสิ่งนั้นนานเท่าไหร่เราก็จะทำสิ่งนั้นนานเท่านั้นแหละทั้งที่จริงๆเราอาจสามารถทำเสร็จในระยะเวลาที่สั้นกว่าก็ได้หรือตอนนั้นนัดไปอ่านมาเขายกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับตู้เสื้อผ้าเหมือนประมาณว่าสมมติว่าเรามีตู้เสื้อผ้าอันเล็กเราก็จะสามารถยัดเสื้อผ้าหรือว่าทำยังไงก็ได้ทุกวิถีทางให้ยัดเสื้อผ้าลงไปในตู้เสื้อผ้าอันเล็กนี้ได้แต่ถ้าเกิดตู้เสื้อผ้าเราขยายใหญ่เมื่อไหร่เสื้อผ้าเราก็จะขยายตามเราก็จะซื้อใหม่เราก็จะยัดเข้าไปเพิ่มจนมันเต็มเจ้าตู้เสื้อผ้าใหญ่อันนั้นอยู่ดีอันนี้เชื่อเพราะว่า เป็นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการ blocking เวลายิ่งเรา blocking เวลามากเท่าไหร่เราก็จะทำกิจกรรมตรงนั้นมากเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดเรา blocking เวลาว่าเราจะทำสิ่งนี้เป็นครึ่งบ่ายเลยโดยที่ไม่มีเวลากำกับมันก็อาจจะทำให้กลายเป็นว่ามันครึ่งบ่ายจริงๆเพราะฉะนั้นแบบอาจจะลองมาคุยกับตัวเองแล้วก็กะเวลาใหม่ดูเราอาจจะทำเสร็จจาก4ชั่วโมงเป็น2ชั่วโมงก็ได้ข้อสุดท้ายของ time management ที่จะทำให้การบริหารเวลาราบรื่นนะคะก็คือ actionมันก็คือการทำตามที่เราเขียนนั่นแหละการทำตามที่เรา blocking เวลาไว้ทุกอย่างมันก็จะราบลื่นไปเรื่อยๆทั้งวันนะคะจริงๆแค่3เทคนิคนี้ priority blocking เวลาแล้วก็ action ลงไปก็สามารถจบคลิปได้แล้วแต่แบบพอเอามาทำจริงๆมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะสินี่ลองทำตามขั้นตอนประมาณนั้นทำได้ perfect มากๆอยู่สัก3วันแล้วที่เหลือก็เลอะเทอะ ทำบ้างไม่ทำบ้างมีอันนู้นมาแทรกอันนี้มาแทรกบ้างแล้วก็รู้สึกว่าทำไม time management ของเรามันแย่จังเลยเพราะจริงๆแล้วเวลาของเรามันก็ไม่ได้เป็นของเรา 100% นะคะเวลาของเรามักถูกยึดโยงด้วยเรื่องอื่นๆในชีวิตเสมอและไหนจะ1คนมีหลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องเป็นเสาหลักต้องทำงานต้องเลี้ยงลูกหรือมีเรื่องกระทันหันเกิดขึ้นในชีวิตอย่างเงี้ยเราแบบไม่สามารถกำหนดได้แค่เราแบบเดินทางไปทำงานกันแต่ละคนยังใช้เวลาไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้น time management ของเรามันก็ไม่ได้สามารถทำได้ลุล่วงง่ายขนาดนั้นแล้วแบบนัดก็จะชอบมานั่งปลอบใจตัวเองว่าไว้เดี๋ยวรอสักอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าที่เราว่างกว่านี้ก็ได้แล้วเราค่อยมีความสุขตอนนั้นก็ได้ค่อยไปทำในสิ่งที่อยากทำก็ได้แต่สรุปคือไม่ว่างหรอกเดี๋ยวชีวิตเนี่ยก็จะปรุงก็จะเสิร์ฟอะไรมาให้เราณอาทิตย์หน้าหรือณเดือนหน้าอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันจัดการดูแลความรู้สึกของการที่จะพยายามทำ time management ให้ดีที่สุดแล้วก็จัดการกับอุปสรรคที่มันอาจจะสามารถเกิดขึ้นได้อย่างแรกคือเรามักจะรู้สึกแย่ถ้าเราทำตามที่เขียนลงไปได้ไม่ครบนัดก็เป็นหนักด้วยจะมานอยกับตัวเองมากว่าถ้าเกิดเขียนลงไปวันนั้นสัก10อย่างที่ต้องทำแต่ว่าถ้าเกิดทำได้สักแบบ7อย่างเนี่ยก็จะนอยแล้วทำไมทำอีก3อย่างไม่ได้เหลืออีกแค่3อย่างเองเพราะว่าตื่นสายหรือเปล่าตื่นช้าไปครึ่งชั่วโมงแน่เลยถ้าตื่นเร็วกว่านี้เนี่ยทำได้แล้วอะไรแบบนี้คือพูดจาไม่ดีกับตัวเองเลยแต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดย้อนกลับไปมองตั้งแต่สารตั้งต้นน่ะคือที่ทำไม่ครบเพราะว่าเราเขียนเยอะไปหรือเปล่าอย่างเราเขียนเป็น10อย่างเหมือนชีวิตมีอยู่แค่วันนี้วันเดียวให้ทำเพราะฉะนั้นนัดว่าตัวเองเป็นคนที่เขียนอะไรเยอะเกินไปแล้วก็มารู้สึกแย่เองนะคะตอนนี้ก็เลยปรับเป็นเหมือนอย่างข้อแรกเรื่อง prioritize ก็คือเราจะเขียนไปเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของวันเนี้ยที่ต้องทำเลือกมา3อย่างหรือว่าถ้าเกิดวันนั้นมีสำคัญอย่างเดียวก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมันต้องไม่เกิน3แล้วถ้าเราอยากจะมีความหาธรรมอยากจะเขียนไปเรื่อยอยากจะเขียนข้อที่4ถึง20อะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าใจต้องการ แต่ว่าพอจบวันแล้วถ้าเราไม่สามารถทำข้อที่4ถึงข้อที่10ได้นัดก็จะไม่มานั่งโทษตัวเองเพราะเราเขียนเยอะเกินไปนัดก็จะเลื่อนไอ้เจ้าข้อ4กับข้อ10ที่เราไม่ได้ priority ว่ามันเป็น3ท็อป3ของเรานั่นก็จะผัดวันประกันพรุ่งแล้วก็เลื่อนเขาไปทำวันอื่นเพราะฉะนั้นสำหรับตัวเราแล้วคำว่าผลัดวันประกันพรุ่งเป็นคำที่โอเคมากเรายังมีวันอื่นๆอีกตั้งหลายวันที่สามารถทำสิ่งนี้ได้แต่ว่าก็แน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปผลัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเราต้องมานั่งคิดก่อนว่าสิ่งที่เราจะเลื่อนเนี่ยมันคอขาดบาดตายไหมมันจะมีคำตอบอยู่แค่ใช่กับไม่ถ้าคอขาดบาดตายแบบ
เป็นงานลูกค้าหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นแล้วมันจะทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ยอันนี้คือเราจะต้องกัดฟันแล้วก็ทำ to do list อันนั้นให้สำเร็จลุล่วงให้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของตัวเราเองไม่ทำแล้วมันไม่ได้คอขาดบาดตายเนี่ยเราก็จะโอเคสิ่งนี้ผัดวันประกันพรุ่งได้เลยแต่ก็นั่นแหละก็อย่านานนักสำหรับนัดผัดแค่วันนี้วันมะรืนหรืออาทิตย์นึงไม่เป็นไรในแพลนเนอร์นั้นนัดเลื่อนอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่านัดไม่เคยเลื่อนเจ้าท็อป3อันบนที่เราต้องทำประจำวันและสิ่งที่ทำให้เรามีความโอเคกับคำว่าผัดวันประกันพรุ่งมากขึ้นนิดนึงเนี่ยก็คือหนังสือเรื่องชีวิต70คะแนนก็โอเคแล้วนะคะเป็นเล่มที่อ่านแล้วรู้สึกว่าชีวิตเรามันก็เต็ม100ทุกวันมันก็ไม่ไหวนะแค่แบบใช้ชีวิต70คะแนนก็โอเคแล้วอะในหนังสือบอกว่าตอนเนี้ยการใช้ชีวิตของเราอะมักจะมี2แบบคือเพิ่มคะแนนกับหักคะแนนแล้วเราเนี่ยจะชอบไปหักคะแนนชีวิตกันโดยไม่รู้ตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามีคน2คนไปดูหนังเรื่องเดียวกันแล้วพอคนแรกเข้าไปดูหนังเนี่ยเวลาที่เขาเจออะไรไม่สบอารมณ์หรือว่าไม่ถูกใจอย่างเช่นวันนี้ป๊อปคอร์นไม่เค็มเลย พระเอกคนนี้เล่นไม่ดีเลยคอสตูมไม่สวยเลยเขาก็จะติดลบคะแนนนะตอนดูหนังไปเรื่อยๆจนสรุปเบ็ดเสร็จอาจจะติดลบไป30คะแนนอย่างนี้แต่ว่ากับอีกคนนึงเนี่ยเข้าไปดูหนังเรื่องเดียวกันคือโอเคป๊อปคอร์นไม่เค็มก็จริงแต่เขาเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเพลงในเรื่องเพราะมากเลยอ่ะเขาก็บวกคะแนนเข้าไปเป็นบวก10พระเอกอาจจะเฉยๆแต่ว่าตัวร้ายหล่อมากก็บวกคะแนนเพิ่มเข้าไปอีก10หรืออาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่หักมุมอย่างเงี้ยก็บวกคะแนนเพิ่มเข้าไปอีก10เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วว่าทั้งคู่เวลาดูหนังจบก็จะมีคะแนนเท่ากันก็คือ30คะแนนเท่ากันแต่คนนึงจะเป็นติดลบ30กับอีกคนนึงจะเป็นบวก30เขาก็เลยให้เราคิดกันต่อว่าการใช้ชีวิตแบบไหนเราจะมีความสุขมากกว่ากันเป็นเราก็จะเลือกแบบบวก30เราไม่อยากติดลบคะแนนให้ตัวเองทุกวันแบบถ้าใน7วันเรามีแต่คะแนนติดลบแบบลบ10ลบ20ลบ50ไปเรื่อยๆมันก็คงแบบหงอยในใจเนาะตั้งแต่อ่านจบเล่มนั้นเราก็เลยแบบบวกคะแนนทุกวันเลยแม้ว่าวันนั้นจะทำอะไรได้น้อยมากทำเสร็จอย่างเดียวก็ได้บวก10คะแนนอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโอเคอย่างเดียวก็แฮปปี้แล้วได้เป็นบวก10เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจัดลำดับความสำคัญอะไรไว้แล้วเราสามารถทำตามลิสต์ที่สำคัญที่สุดได้แล้วเราก็ติดบวกให้ตัวเองได้เลยค่ะแล้วก็บวกไปเรื่อยๆทุกวันผลลัพธ์ที่ออกมาจะจบสัปดาห์จบเดือนจบปียังไงผลลัพธ์มันก็ต้องดีสุขภาพจิตเราอาจจะดีงานเราอาจจะดีสุขภาพเราอาจจะดีมันต้องติดบวกขึ้นสักด้านนั่นแหละอย่างต่อมานะคะอุปสรรคในการบริหารเวลาของเราคือบางทีมันจะมีเรื่องที่เข้ามาแทรกแผนของเราเสมอไม่ว่าจะเป็นฝนตกรถติดอยู่ดีก็ป่วยกระทันหันหรือว่าอุบัติเหตุอะไรก็ตามมันสามารถมีเข้ามาแทรกได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่เราจะ manage อะไรตรงนี้ได้ดีขึ้นกับความไม่แน่นอนในชีวิตนะคะก็คือสร้างเดดไลน์ปลอมอันนี้ไปฟังจากพอดแคสต์มาแล้วก็ลองทำตามรู้สึกว่ามันก็เวิร์กเหมือนกันนะว่าอันนี้มันจะปรับใช้ได้กับอะไรที่ค่อนข้างใหญ่ๆแล้วก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวค่อนข้างมากอย่างเช่นใครที่แบบเตรียมตัวสอบ exam ใครที่เตรียมทำโปรเจกต์ใหญ่การที่เราสร้างเดดไลน์ปลอมไว้มันจะทำให้เรากระตือรือร้นมากขึ้นแล้วมันก็จะไม่จวนตัวเกินไปถ้าเกิดแบบมันมีอะไรเข้ามาคั่นอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีนัดส่งงานใหญ่แบบเดดไลน์จริงๆคือวันที่15ของเดือนอย่างเงี้ยเราก็จะสร้างเดดไลน์ปลอมขึ้นมาแบบปลอมของตัวเองว่าเดดไลน์ที่เราต้องส่งงานคือวันที่10ที่กำหนดไว้อย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าณที่เราแพลนไว้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้งานชิ้นเนี้ยมันสามารถเสร็จได้ภายในวันที่10ซึ่งถ้าเกิดมันเสร็จวันที่10จริงๆก็ถือว่าโอเคก็ดีไปแล้วก็ให้วันที่เหลือเป็นวันที่แบบเรามาเก็บรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้มันแบบสวยงามมากขึ้นเพื่อเตรียมส่งวันที่15ก็ได้แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเกิดมันมีเหตุเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาอย่างเช่นเราขี้เกียจหรือว่าเราต้องไปทำกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ต้องไปต่างจังหวัดต้องแบบอยู่ดีก็ป่วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเผลอเลอเกินไปเงี้ยมันก็ยังพอมีเวลาให้เราแบบให้เราได้เก็บตกก็ถือว่าเป็นแผนสำรองที่เราเผื่อเวลาตัวเองแล้วก็สามารถรองรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดและไม่แน่นอนได้อุปสรรคข้อต่อมาก็คือมีอะไรให้ทำเยอะมากจนกลายเป็นว่าไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้เจอบ่อยเพราะว่านักก็เป็นนะคะสรุปแล้วต้องทำอะไรเยอะมากแต่สิ่งที่ทำคือนั่งเฉยๆเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังในเรื่องพอดแคสต์วินัยนะคะว่าสมองของเรามีความขี้โอแล้วแบบการที่เรามีอะไรต้องทำเยอะมากๆแล้วแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มทำอะไรก่อนดีถ้ามันเป็นงานชิ้นใหญ่ๆหรือว่ามันมีขั้นตอนเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบกระอึกกระอักแล้วเราไม่รู้ว่าเราควรจะทำเลข1เลข2เลข3เลข4หรืออะไรก่อนมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยชวนเราไปทำอะไรอย่างอื่นที่
ทำให้เรารู้สึกคอมฟอร์ตมากขึ้นก็คืออาจจะไปถ่ายโทรศัพท์เล่นแทนหรือว่านอนดูซีรีส์แทนอะไรก็ได้ที่ทำให้เราไม่เกิดความเครียดในหัวของเราอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะยิ่งทำให้เราอ่ะกระโดดเข้าไปทำสิ่งนั้นอ่ะยากขึ้นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ก็คือกระโดดเข้าไปทำเลยโดยที่เราไม่ต้องคำนึงถึงว่านั่นคือขั้นตอนที่เท่าไหร่จากแบบ1 ถึง 20เลขอะไรดี4ทำไปเลยขั้นตอนที่4แล้วเราค่อยแบบโยงเส้นมาที่3ที่2ที่1ต่อก็ได้ให้สมองมันตกกระจายแล้วก็เราไม่ทันยกตัวอย่างเหมือนอาจจะเป็นการทำคลิปพอดแคสต์ของเราเองเราใช้เวลาเยอะมากกว่าจะกดอัดกดถ่ายอะไรแบบนี้ได้เพราะรู้สึกแบบมันมีขั้นตอนเยอะอ่ะมันต้องตั้งกล้องมันต้องเซตไมค์มันต้องดูบีฟมันต้องจดในสมุดใน iPad อะไรเงี้ยเนี่ยแล้วเราก็จะยึกยักกับเขาอยู่อย่างนั้นเราก็แบบตัดสินใจว่าอ่ะทำอะไรจะทำอะไรสักอย่างทำไปก่อนเลยนะก็เลยตั้งไฟก่อนแล้วอยู่ดีก็ค่อยโยงมาตั้งไมค์เสร็จก็ค่อยไปเอาคอมมาเสียบปลั๊กแล้วก็ค่อยเอาหนังสือมาวางอะไรเงี้ยครับมันก็จะค่อยๆประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวจนในที่สุดก็ได้กดอัดคลิปนี้ เพราะฉะนั้นทำไปเลยยังไม่ต้องคิดหรอกว่าเราจะอ่านได้ครบ100 หน้าไหมหรือว่าอัดคลิปได้ดีได้จบคลิปได้สวยมากแค่ไหนทำไปก่อนโผล่หน้าเข้าชมรมไปก่อนต่อมาเรื่องที่4นะคิดว่าการบริหารเวลาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการบริหารพลังงานหมายถึงพลังงานส่วนตัวของเราเนี่ยแหละรู้สึกว่ายิ่งพลังงานเราดีเราก็จะมีแรงที่ไปบริหารเวลาได้มากขึ้นแล้วก็ทำอะไรได้มากขึ้นนะคะเราจะชอบมานั่งจับสังเกตตัวเองว่าตัวเองเป็นคนมี energy ตอนไหนแล้วก็อะไรที่มันจะทำให้เราหมด energy เพราะฉะนั้นตอนนี้จากที่นั่งสังเกตตัวเองมันก็จะสระตะได้ประมาณว่าแบบอย่างนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่ feel morning person ก็คือเป็นคนที่เหมือนต้นไม้เจอแสงแดดแล้วรู้สึกสังเคราะห์แสงได้รู้สึกทำงานได้นะคะ ก็เลยจะค่อนข้างจะแอคทีฟตอนที่แบบพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดแบบพระอาทิตย์ตกเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มดรอปละเริ่มเหนื่อยพลังงานเริ่มลดลงซึ่งกับกันเพื่อนนะบางคนตอนเช้าอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่แต่ว่าพอบ่ายๆตกไปตอนเย็นๆเนี่ยโอ้โหพลังงานความครีเอทีฟพุ่งพ่านแล้วก็สามารถอยู่ได้ยันเที่ยงคืนเลยอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป็นพลังงานแล้วแต่บุคคลอยากให้ทุกคนลองสังเกตว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหนซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกเลยเอาแค่มันเวิร์กกับเราค่ะแล้วก็การสังเกตพลังงานของตัวเองเนี่ยมันก็เลยทำให้นะสามารถแพลนแล้วก็บริหารเวลาอะไรหลายๆอย่างได้เพิ่มมากขึ้นมันก็เลยทำให้เราได้อีกอย่างหนึ่งว่าการที่เราต้องเปลี่ยนประเภทของงานทำใน1 วันเนี่ยมันจะใช้พลังงานเยอะมากอย่างเช่นถ้าเกิดวันไหนที่นัดมีถ่ายงานวันนั้นแล้วถ้าเกิดต้องตัดคลิปวันนั้นด้วยการบริหารเวลาจะเป็นอะไรที่แบบพังมากเพราะมันจะทำไม่เสร็จสักอย่างมันจะติดขัดไปทั้งถ่ายแล้วก็ทั้งตัดนะคะเพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นการกระโดด energy ข้ามไปข้ามมาเพราะว่าการถ่ายคลิปกับการตัดคลิปสิ่งที่คิดอยู่ในหัวมันคนละเวกันเลยเพราะฉะนั้นนะก็เลยชอบจัดสรรเวลาโดยการเอางานประเภทเดียวกันเนี่ยมาทำอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันถ้าเกิดสมมติกลางตารางแพลนเนอร์ของนัดใน1 อาทิตย์เนี่ยวันจันทร์จะเป็นวันที่นัดอยู่หน้าคอมทั้งวันเลยแล้วก็ทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารการระดมความคิดอะไรก็ได้ที่นัดสามารถทำได้บนคอมไม่ต้องตั้งกล้องไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องมีสีความครีเอทีฟทำไปเลยวันจันทร์วันอังคารก็จะเป็นวันตัดคลิปของนัดก็จะนั่งตัดคลิปแบบตั้งแต่ต้นยาวลงมาเลยได้กี่คลิปไม่รู้แหละแต่ว่าจะตัดวันอังคารให้เยอะที่สุดส่วนวันพุธพฤหัสศุกร์ก็จะเป็นวันถ่ายนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะก็จะมาตั้งกล้องถ่ายพุธพฤหัสศุกร์3 วันแบบติดเลยและแน่นอนว่าทั้ง3 วันนี้นัดก็จะไม่ได้มายุ่งอะไรเกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์งานสตอรี่บอร์ดอะไรอีกเลยเพราะว่านัดทำเสร็จไปเมื่อวันจันทร์กับอังคารแล้วส่วนวันเสาร์เนี่ยจะเป็นวันที่เราเอาผลิตผลของวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เนี่ยมาควบรวมให้เป็นชิ้นงานก็คือเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นโฟโต้โพสต์นั่นเองเราก็จะมานั่งลงงานนั่งร่างดราฟต์กำหนดวันว่าจะลงวันไหนอะไรยังไงก็จะเกิดขึ้นที่วันเสาร์หมดเลยส่วนวันอาทิตย์นะคะนัดให้เป็นวัน Inspiration Day ก็คือเป็นวันที่เราหาไอเดียอะไรใหม่ๆไปเปิดหนังสือเปิดคลิปฟังอะไรต่างๆซึ่งจะได้ไอเดียอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วพอได้ไอเดียวันอาทิตย์ใช่ไหมมันก็จะลิงก์ไปสู่วันจันทร์ก็คือเอาไอเดียไปเขียนต่อมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆซึ่งนัทรู้สึกว่าการที่จัดกลุ่มงานเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเวิร์กสำหรับเรามากๆเลยแต่ว่าสำหรับใครที่ต้องทำอย่างอื่นร่วมด้วยแล้วมันไม่สามารถบล็อกวันเพื่อทำสิ่งนั้นอย่างเดียวได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถบล็อกเป็นเวลาก็ได้ว่าช่วงก่อนนอนเราจะทำงานประเภทเนี้ยแค่ประเภทเดียว
ส่วนวันถัดไปอาจจะก่อนไปทำงานก็อาจจะทำแค่งานประเภทนี้ประเภทเดียวเตรียมไว้เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสารตั้งต้นของการบริหารเวลาก็คือ priority ก่อน blocking time แล้วก็ action เนาะหลังจากนั้นเราก็จะได้มาคุยกับตัวเองเรื่อยๆว่าบริหารพลังงานของเรายังไงให้เหมาะกับเวลาการมี deadline ปลอมอะไรต่างๆนะคะมันก็จะทำให้ใน1อาทิตย์หรือว่า7วันของเราเนี่ยเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นว่าเราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆแต่อยากให้ลองสังเกตด้วยว่าใน7วันนี้ที่เราแพลนกันไป1สัปดาห์เนี่ยมีสิ่งที่เราอยากทำอยู่ในนั้นด้วยหรือยังเราไปเจอประโยคนึงมาแล้วมันจี๊ดที่ใจมากนะคะเขาบอกว่าในชีวิตเราอัดตารางให้เต็มด้วยสิ่งที่ต้องทำแล้วเรายังมีพื้นที่ให้สิ่งที่เราอยากทำอยู่ไหมทุกอย่างในชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องทำหมดเลยแล้วไม่มีพื้นที่เหลือให้ตัวเองเลยเหรอเป็นคำที่กระแทกใจที่เจอมาในพอดแคสต์นะคะเพราะว่าเรามักยัดทุกอย่างที่เราต้องทำลงไปเยอะมากแต่ใน7วันที่เราเพิ่งบริหารกันไปเมื่อกี้มีสิ่งที่เราอยากทำอยู่ในนั้นบ้างไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีสิ่งที่เราอยากทำเลยไม่ว่าเราจะบริหารเวลาดียังไงจบอาทิตย์ไปเราก็จะรู้สึกว่าทำไมรู้สึกเราไม่มีเวลาเลยจัดเวลาอะไรยังไงก็รู้สึกว่ามันเต็มไปหมดก็เลยแบบอยากจะให้คอยเช็คกันเรื่อยๆว่ามีสิ่งที่เราอยากทำเขียนลงไปบ้างหรือเปล่าเพราะบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาว่างให้ตัวเองเลยจริงๆคือเรามีเวลาว่างแต่มันมักน้อยกว่าที่เราอยากมีเพราะว่าแบบเรายังทำสิ่งที่เราอยากทำไม่พอเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแบ่งปันสิ่งที่เราอยากทำผสมเข้าไปในสิ่งที่ต้องทำด้วยนะคะการบริหารเวลาหรือว่า time management ของเราจะได้ยั่งยืนเราจะได้ไม่พังกันไปกลางทางหวังว่าคลิปนี้จะฟังกันเพลินๆเหมือนเดิมนะคะแล้วก็แบบลองไปสังเกตปฏิทินหรือว่าแพลนเนอร์ของตัวเองว่าตอนนี้มันแน่นขนาดไหนแล้วก็มันมีสิ่งที่เราอยากทำอยู่ในนั้นบ้างหรือเปล่านัทก็จะหมั่นคอยเช็คของตัวเองเรื่อยๆเหมือนกันนะคะแล้วก็เทคนิคในการบริหารเวลาอันไหนที่ไม่เวิร์กไม่ต้องทำ เลือกข้อที่ตัวเองสนใจแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ในเวของตัวเองได้เลยนะคะอะไรที่มันเวิร์กกับเราอันนั้นคือยั่งยืนที่สุดนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ